บินแมลงกันเถอะสวยจังเลยสวยจั เพ ง ราะว่าที่นี่ก็คือฮาวายนะสิจ๊ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่อยากจะเห็นก็คือ อะไรเหรอ Peace นี่มัน ฉันได้รับอนุญาตให้นั่งเครื่องบินส่วนตัวของเพื่อนของคุณพ่อฉันด้วยนี่ล่ะแน่นอนว่าวิวน่ะสุดยอดไปเลย นี่ระเบิด เห็นคุณพ่อบอกว่าจะซื้อเองสักเครื่องอยู่บนการในเครื่องบินเนี่ยแล้วก็จะให้ฉันนั่งไปโรงเรียนด้วยเบื่อรถติด ว้าว สิเนี่ยเลย ร้อยด้วยเจ๊ จริงๆนะมีเครื่องบินส่วนตัวด้วยมหาเศรษฐี นี่ถ้าบ้านนายซื้อเครื่องบินส่วนตัว ขอจะนั่งด้วยคนนะ ได้อยู่แล้วแอน ฉันได้คนนะ ไม่มีปัญหาจ้ะ คือขอโทษด้วยนะนี่มันเครื่องบิน4 ที่นั่งอะโนบิตะ รู้แล้วล่ะนะฮะเครื่องบินส่วนตัวอย่างนั้นเหรอ ฉันเองก็อยากจะนั่งเหมือนกันน่ะ เฮ้ยฉันน่ะไม่มีเครื่องบินส่วนตัวหรอกนะอ๋อแต่ว่าของพิเศษมันก็ทดแทนกันได้นี่นะคันบังคับแมลงนี่ไง มันแรงใช่แล้วล่ะ ถ้าเอาสิ่งนี้ไปติดไว้กลางหลังของแมลง ก็จะสามารถบังคับแมลงตัวนั้นได้ดั่งใจเลย แต่ว่าแมลงตัวใหญ่เท่านี้เนี่ยนะ แถวๆนี้มันน่าจะใช้ได้นะ ไหนดูดิอ่ะฮึบอุโมงค์กาลิเวอร์เอาได้นะเรามาผ่านอุโมงค์นี้กันเลย เร็ว มาเข้ามา ว้ายโอ้โหลานกว้างเหมือนป่าอเมซอนเลยอ่ะ เอาด้วยนะ ไปหาแมลงที่อยากขี่กันเลย ไปกันเถอะฮ่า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  โอ้ยแมงป่ามันบินเร็วมากเลย แล้วจะเอาคันบังคับได้ไปติดได้ยังไงอ่ะ โอ้ยมันก็ง่ายๆนะ หันคันบังคับไปที่แมลงที่อยากจะขี่ จากนั้นก็กดปุ่มตรงกลางนี่เลย ฮะ นี่ปุ๊บเลยหันไปทางนี้นะ กดปุ่มดึ๊ดไปเลย อ๋อ เป็นไงทำได้ไหม เอา ง่าย ดี ใช่ไหมล่ะ ได้ ตอนจะลงก็แค่กดปุ่มอีกครั้งหนึ่ง ดีละฉันเอาด้วยเอ้ยว้ายไม่ไหวแฮะแมงป่ามันบินเร็วจังเลยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะนายก็เล็งตัวที่มันไม่ได้บินอยู่ที่ จริงด้วย ดีละอยู่นิ่งๆไว้นะอึ๊บสำเร็จ พอดึงคันโยกแมลงก็จะบินขึ้นละ ดีละเอาบินเลยเฮ้ยอ้าวแล้วทำไมไม่ยอมบินอ่ะฮะดีละเอาบินเลยเฮ้ยอ้าวแล้วทำไมไม่ยอมบินอ่ะฮะฮะแย่แล้วแมลงปอตัวนี้บาดเจ็บ ฮะอ้าวบาดเจ็บเหรอ โอ้โหแย่แล้วจริงด้วยนะ ถูกแมลงปอตัวใหญ่มันไม่ก็นกทำร้ายเอาที โอ้น่าสงสารจังเลยนะโดเรมอน กระเป๋าคุณหมอ ดีจังเลยนะเท่าเนี้ยนายก็บินบนฟ้าได้แล้ว รักษาเรียบร้อยแล้วฟืบเรียบร้อยว้าวว้าว เป็นไงเจ๋งเลย โอ้โอ้โอ้ว้าวโอ้ยเร็วจริงๆเลย รู้สึกดีกว่าคอปเตอร์ไม้ไผ่ซะอีกอ่ะ เห็นไหมกินขาดเครื่องบินส่วนตัวเลยนะ จริงด้วย ให้ชิสุกะนั่งบ้างดีกว่าเนาะ นั่นน่ะสินะ ชิสุกะจ้าโนบิตะแล้วอยู่ที่ไหนน่ะ อยู่ตรงนี้บนใบไม้นี่ตรงไหนอ่ะ จ้าจุยโอ้ย ว้าอุ้ยโอ้นี่โนบิตะตัวเล็กจังยอดไปเลย เป็นไงสนุกดีไหมก็
สนุกมากๆเลยเหมือนในเทพนิยายเลย ลองบินขึ้นไปที่สูงกว่านี้หน่อยดิ เดี๋ยวสิใจแอนกับซันนี่โอดีละแมลงส่วนตัวนี่มันดีจริง ๆ เลย เดี๋ยวฉันได้ยินเสียงโนบิตะน่ะ นั้นไม่เห็นมีเลย ว้าว สนุกจัง โนบิตะกำลังขี่แมลงปออยู่อ่ะ ว่าไงนะ ว้าว ของพิเศษของโดเรมอนอีกแล้วหวะนี่พวกเราขี่บ้างแน่ ใช่นั่นสิ ไม่มีทางพวกนายน่ะชอบกันฉันออกจากกลุ่มอยู่เสมอเลย เฮ้ย นี่ ว่าไงนะงั้นฉันจะจับแมลงปอตัวนี้เองสุดยอด ได้เลยโอ้ยเจ็บมาก เฮ้ยกวางเจ็บเหมือนกันเฮ้ยงั้นหยุดเลยเอ้าโอ้โหไอ้อ่าฮะ ว้าว สนุกจัง โนบิตะใจกล้าดีนี่นะเฮ้ย อย่าเลยแมลงปอของฉันน่ะมันเร็วมากเลยนะ เร็วเหรอ โอ้ย สะกดจิต โอ้ย เลย จะโดนจับแล้ว บินขึ้นเร็วสิ จับได้แล้ว พอแมลงปอมันมึนอยู่นะสิ เอาละโนบิตะทีนี้ให้ฉันลองขี่บ้างได้แล้ว รู้แล้วล่ะนะโดเรมอน เร็วๆเข้า เย้ มารู้สึกดีจังเลย จริงด้วยสุดยอด นี่พยายามอย่าไปฝืนแมลงปอเขามากนะ รู้แล้วนะดีละเรามาแข่งกันไปถึงยอดเขาหลังโรงเรียนเถอะ ได้เลยแอน แบบนั้นมันขี้โกงนี่นะ ของฉันเป็นแมลงปอมุกิวาระ โดเรมอนเป็นแมลงปอชิโอคาระ ของชิซุกะเป็นผีเสื้ออาเกฮะ จะไปชนะพันโองิยามะกับกินยามะได้ไง ไอ้โนบิตะจะเป็นเรื่องตัวอื่นอ่านเองไม่ใช่เหรอคนที่แพ้ก็ต้องทำเวรทำความสะอาดพวกนี้ด้วยนะ ฮะ เอาละเริ่มได้ ไปเลย โอ้โหบินเร็วแบบนั้นอันตรายมากนะ ชิซุกะพวกเราไปบ้างเอง เย้ ชอบเฮ้ยสนุกจังเลยสุด พ ย ลั อง ด เต็มเปี่ยมจริงๆเลยนะเนี่ยนั่นอะไรอ่ะ ชุดนี้เล่นความเร็วกว่านี้อีก เอ๊ะอ้าว นี่ไงนี่ คลาดสายตากับพวกใจแอนไปแล้วสิเนี่ย ใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้อ เอ๊ะ เอ้า นั่นเสียงคุสเนโอดนี่นะ เออ ฮะอ๋อไหนไอ้ใจอยู่ตรงนั้นไง เฮ้ยแย่แล้ว โนบิตะ เข้าใจแล้ว นี่นะ เอาช่วยนี่นะแป๊บ นี่นะเร็วเข้าสิ นี่นะ เอ้ยนี่นะทันฉิวเฉียดเลย นึกว่าจะโดนกินซะแล้วอ่ะแล้วใจแอนล่ะสงสัยล่วงหน้าไปก่อนแล้วอ่ะ ไปคนเดียวมันอันตรายนะ นั่นสินะ ที่ภูเขาหลังโรงเรียนมีรังแมงมุมเยอะแยะเลย ไปเถอะจ้า โอ้ฉันมาถึงเป็นคนแรกเลยอ้าวเฮ้ยชุดนี้หายไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้ฉันมาจากทางไหนกันแน่เนี่ยเสียงอะไรอ่ะคือแบบตัวมันล่าไม่จริงมันมาแล้ว กำลังสนุกเลยใช่ไหมครับ พรุ่งนี้มาชมกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อใจแอนกำลังจะกลายเป็นอาหารอันโอชะของแมลงสุดโหด แล้วโดราเอมอนจะตามมาช่วยใจแอนได้ทันไหมนะ ติดตามเรื่องราวสุดสนุกได้ในโดราเอมอนตอนมานั่งเครื่องบินแมลงกันเถอะ ตอนจบในวันพรุ่งนี้นะครับ